สวัสดีค่ะวันนี้คอนแคทจะมาชวนทำหอยทอดเดี๋ยวเรามาเริ่มที่น้ำจิ้มกันก่อนส่วนผสมมีแค่2อย่างคือน้ำจิ้มไก่และซอสพริกเราใช้อัตราส่วน1 ต่อ 1แค่ผสมน้ำจิ้มไก่กับซอสพริกคนให้เข้ากันก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะส่วนผสมหอยทอดที่เราใช้ต่อ1แผ่นมีตามนี้หอยแมลงภู่ล้างด้วยน้ำส้มสายชูเพื่อดับกลิ่นคาวแล้วเสด็จน้ำพักเอาไว้ค่ะถั่วงอกไข่ไก่1 ฟองแป้งหอยทอดสำเร็จรูป2 ช้อนโต๊ะต้นหอมซอยมาเริ่มผสมแป้งกันเลยค่ะเริ่มจากผสมแป้งกับน้ำโดยให้ใช้น้ำเย็นจัดหรือว่าโซดาเย็นจัดค่อยๆใส่อย่าให้ข้นเกินไปหรือว่าเหลวเกินไปค่ะหลังจากคนเข้ากันแล้วก็ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรมและพริกไทยป่นเล็กน้อยสุดท้ายใส่ต้นหอมซอยและหอยแมลงภู่ลงไปแล้วคนให้เข้ากันค่ะตั้งกระทะไฟแรงใส่น้ำมันพืชลงไปพอประมาณพอน้ำมันร้อนก็ลดเหลือไฟกลางแล้วเทแป้งลงกระทะเมื่อแป้งหอยทอดเริ่มสุกก็ตอกไข่ใส่ลงไปแล้วยีไข่ให้กระจายทั่วแผ่นหอยทอดค่ะเมื่อเห็นว่าสุกได้ที่ให้พลิกกลับด้านจากนั้นดันแผ่นแป้งไปไว้ฝั่งหนึ่งของกระทะแล้วใส่ถั่วงอกลงไปผัดปรับปริมาณและระดับความสุกตามชอบได้เลยนะคะปรุงรสถั่วงอกด้วยน้ำปลาหรือซีอิ๊วขาวเล็กน้อยผัดต่อจนสุกในระดับที่ต้องการจัดลงจานโรยต้นหอมผักชีตกแต่งเล็กน้อยก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะหอยแมลงภู่ที่เรากินกันมีอยู่2 สีค่ะซึ่งสีจะบอกเพศของหอยตัวผู้จะมีสีขาวนวลอ่อนๆส่วนตัวเมียจะเป็นสีส้มค่ะขอบคุณที่รับชมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย